โอ้โหพี่มาแอบพูดเลยตรงนี้อีกเลยพี่ฮะ น้องชายมาทดสอบรถนี่นั่งดมกลิ่นรถใหม่นี่ดูเห็นไหมออปชั่นรถโอ้โหปรับ อุ้ย เบาะ อย่าง ได้ เยอะอ่ะพี่ นี่อยู่ไงนี่รถตู้นะอันนี้แม็กซ์ซุด 9X โอ้โหบอกเลยว่ารถโคตรใหม่อันนี้ใหม่500กว่าโลนี่นะครับบอกเลยรถกลิ่นอย่างใหม่นะดูตัวเบาะนะภายในโคตรกว้างนั่งสบายนะแต่ก็เอาผ่านที่สำคัญนี่รถ EV ไฟฟ้าแท้ 100% นะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่ ก็ติดต่อมาหาผมได้ขอรับสายลูกค้าก่อน